ดรวิสุทธิ์ช่วยเล่าในเรื่องของที่มาของแนวคิดในโครงการนี้ค่ะว่าที่มาที่ไปในการคิดโครงการนี้ขึ้นมาได้ยังไงครับคือความจริงประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศซึ่งมีศาสนาอิสลามมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์นะครับศาสนาอิสลามก็อยู่คู่กันมามีส่วนในเรื่องของการสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยมาตั้งแต่ครั้งประวัติศาสตร์แล้วนะแล้วศาสนาอิสลามนี้เนี่ยดำรงอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะมีการเรื่องของการเรียนการสอนการศึกษาตั้งแต่เริ่มเข้ามาเนี่ยก็จะมีเรื่องของปนอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะผ่านช่วงเวลาในประวัติศาสตร์มามีพัฒนาการต่างๆมายาวนานนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแถบภาคใต้ก็คือใน 3-4 จังหวัดภาคใต้ของประเทศไทยเนี่ยเรียกว่าเคยเป็นศูนย์กลางของการศึกษาศาสนาอิสลามในภูมิภาคมาก่อนกระทั่งได้ชื่อว่าเป็นระเบียงมักกะห์อย่างปัตตานีเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นระเบียงแห่งนครมักกะห์เนื่องจากว่ามีปราชญ์ผู้รู้ที่ร่ำเรียนในมักกะห์นครมักกะห์เนี่ยนะครับได้กลับมาแล้วก็มาทำการสอนเผยแผ่สัจธรรมหลักศาสนาอิสลามเนี่ยไปสู่ผู้คนเนี่ยจะจำนวนมากแล้วก็ต่อมาก็เกิดเรื่องของปนอะไรต่างๆขึ้นมานะมีสมญาของปัตตานีในอดีตก็เป็นดารุลมาอาริฟหมายถึงดินแดงแห่งวิทยาการอย่างนี้เคยเป็นมาก่อนแล้วผู้รู้ของปัตตานีก็เคยแต่งตำรับตำราซึ่งไม่เป็นที่รู้จักเพียงในประเทศไทยเท่านั้นนะครับแต่ว่าในอาเซียนนะก็เป็นที่รับรู้กันอย่างเชคดาวูดอัลฟาตอนีเนี่ยก็เป็นปราชญ์ที่ในมาเลเซียเขาก็รับรู้มีหนังสือของท่านแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์ในอินโดนีเซียเขาก็รับรู้กันยิ่งนานไปในประวัติศาสตร์ที่น่าภาคภูมิใจเหล่านี้ก็จะหายไปนะแล้วคนรุ่นหลังก็จะไม่รับรู้อะไรเลยนะครับดังนั้นเราควรจะเกิดแนวคิดที่เรียกว่าการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ความรู้หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นศูนย์ศึกษาอิสลามเพื่อความเป็นเลิศนะครับอะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะแสดงพัฒนาการแห่งความรู้และวิทยาการตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันการศึกษาอิสลามก่อนจะเป็นปนเนี่ยเป็นยังไงปนรูปแบบปนเป็นยังไงก่อนจะพัฒนาเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในปัจจุบันเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ปราชญ์ผู้รู้ของมุสลิมที่มีคุณูปการเชิงวิชาการต่อสังคมเนี่ยมีใครบ้างประวัติของท่านเป็นยังไงนะเขาน่าจะมีเอาไว้เป็นการศึกษาทั้งประวัติศาสตร์ของอิสลามการจัดการศูนย์นี้ก็น่าจะเป็นศูนย์ที่จะเรียกว่าเป็นการให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่นะครับให้เข้าใจถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาเข้าใจถึงหลักธรรมคำสอนของอิสลามที่แท้จริงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เห็นว่าประเทศไทยกับศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นสิ่งที่คู่กันมาโดยตลอดนะและก็เป็นการแสดงให้เห็นด้วยว่ารัฐบาลไทยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลซึ่งจะมีการปิดกั้นต่อศาสนิกชนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยของประเทศนะแต่พร้อมที่จะให้โอกาสให้เสรีภาพในการที่จะนับถือก็อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะชี้ให้เห็นเป็นรูปธรรมถึงนโยบายของรัฐที่เปิดกว้างซึ่งจะทำให้ชาวต่างประเทศที่เข้ามาเขาก็จะได้มองเห็นนะครับจะได้เห็นถึงประวัติศาสตร์พัฒนาการต่างๆและก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศไทยด้วยถือว่าเหมือนกับเป็นมิวเซียมไปเลยใช่แต่ว่าเราเน้นเรื่องของวิชาการเรื่องของความรู้พัฒนาการเกี่ยวกับการศึกษาการเรียนการสอนอิสลามในอดีตมันเริ่มต้นมาอย่างไรแล้วผ่านช่วงเวลาต่างๆมาอย่างไรบ้างก่อนที่จะมาเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามในปัจจุบันนะก็อาจจะมีการแสดงรูปแบบปนใช่ไหมว่าปนที่เรียกว่าปนเนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงส่วนใหญ่ก็มันก็จะเหมือนกันแหละนะซึ่งคราวนี้เนี่ยเหมือนกับว่า
ที่จะสร้างคือที่นี่ที่เราวางแนวคิดเอาไว้ว่าที่นี่ใช่ไหมคะใช่เพราะว่ามันต้องมีความพร้อมทั้งในแง่ของสถานที่นะความเป็นศูนย์กลางที่การคมนาคมที่มันสะดวกอะไรต่างๆแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้ด้วยนะครับค่ะในเรื่องของที่จะสร้างเป็นตรงมิวเซียมตรงนี้คือว่าให้กับนักเรียนนักศึกษารุ่นใหม่ๆที่เหมือนกับว่าไม่ทราบเรื่องราวในอดีตในเรื่องของพัฒนาการต่างๆคือตอนนี้เขาเรียนอิสลามก็มีคนเรียนกันเยอะพอสมควรล่ะนะครับแต่เขาจะรู้หรือเปล่าว่ากว่าที่เขาจะได้มาเรียนอยู่อย่างนี้เนี่ยอิสลามเข้ามาแล้วก็มันเป็นยังไงเพราะว่าแน่นอนครับแต่ก่อนนี้ดินแดนแถบนี้ไม่ได้นับถือศาสนาอิสลามเริ่มต้นเขาก็รับถือศาสนาฮินดูพราหมณ์ก่อนจะมาเป็นพุทธและจึงพัฒนาการมาเป็นศาสนาอิสลามอย่างในปัจจุบันนะฮะอะไรอย่างนี้นะเขาก็ควรจะได้รับรู้ถึงรากเหง้าความเป็นมาของตนเองไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มาเป็นมุสลิมอยู่อย่างนี้นะแล้วก็บางทีก็ไปตั้งตนเป็นอารีกับความแตกต่างทางศาสนาทั้งที่ก็บรรพบุรุษของเราก็ไม่ได้เป็นมุสลิมมาก่อนเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะซึ่งก็น่าจะช่วยสร้างความรู้สึกที่เรียกว่าความเป็นพี่น้องกันพระดรภาพและเอกภาพของสังคมได้มากขึ้นคราวนี้เนี่ยในเรื่องที่จะสร้างตรงนี้ก็คือว่ามองในเรื่องของความพร้อมของสถานที่ต่างๆที่จะสร้างที่สงขลาใช่ไหมคะใช่โดยเดิมทีเนี่ยภูมิศาสตร์ความเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะใกล้กับประเทศมาเลเซียเพราะว่าโดยเดิมทีเนี่ยศาสนาอิสลามที่เป็นโบราณที่แบบเก่าแก่ประวัติศาสตร์มาก็คือทางแถบปัตตานีใช่ค่ะทำไมเขาถึงไม่สร้างที่ปัตตานีก็ดูความพร้อมตรงนี้ไงความพร้อมเรื่องสถานที่ด้วยหนึ่งนะในปัตตานีเนี่ยผมว่ามันควรจะมีแต่ไม่ใช่พิพิธภัณฑ์อย่างนี้ก็คือเราเรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์เช่นอุทยานประวัติศาสตร์ซึ่งแสดงถึงที่อยู่อาศัยของปราชญ์อย่างเช่นที่เชคดาวูดที่ผมพูดถึงนะตรงนั้นเป็นที่สถานที่ของท่านเป็นโรงเรียนที่ท่านเป็นเหมือนสถาบันการเรียนการสอนที่สำคัญในอดีตของปัตตานีเราจัดเป็นอุทยานประวัติศาสตร์ไปดูได้แต่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเพียงแค่รวบรวมอะไรต่างๆที่ยังหลงเหลืออยู่เช่นหนังสือหนังหาของท่านอะไรต่างๆเอามาแสดงนะซึ่งอันนี้เราจะไม่ได้เน้นที่เป็นมุสลิมเน้นในทางวิชาการในเชิงวิชาการแสดงความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ของนักวิชาการของพัฒนาการต่างๆในการจัดการเรียนการสอนแสดงว่าเอาตรงนี้เนี่ยเป็นตัวเสริมให้กับนักเรียนนักศึกษาเพิ่มเติมอีกใช่คราวนี้เนี่ยในเรื่องของการรวมตัวที่มาสร้างแนวคิดตรงนี้ค่ะมีใครบ้างคะในตรงนี้ผมคิดว่าคงจะไม่ใช้เฉพาะนักวิชาการของประเทศไทยนะฮะบางทีเนื่องจากว่าวิทยาการต่างๆของปัตตานีในอดีตมันไม่ได้มีแค่เฉพาะในปัตตานีไม่ได้สร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่างๆเอาไว้เฉพาะปัตตานีแม้กระทั่งในมาเลเซียเองหลายคนเนี่ยก็เข้ามาร่ำเรียนที่นี่ศึกษาอิสลามจากที่นี่ในปัตตานีเนี่ยนะครับดังนั้นก็น่าจะมีการพูดคุยกับทางนักวิชาการนักลงทุนของทางฝั่งมาเลเซียเขาด้วยเพื่อให้มาร่วมกันในการก่อสร้างในการสร้างนะเป็นการผูกสัมพันธ์อะไรต่างๆเป็นการทางหน่วยงานต่างๆรับรู้ไปยังไงในเรื่องของโครงการนี้คงจะยังนะเรายังไม่ได้พูดคุยกันเป็นกิจจลักษณะแต่พูดคุยกันในเวทวงของคนที่ทำงานในองค์กรศาสนากันอยู่ว่าน่าจะมีอย่างนี้และก็ได้มีการพูดคุยกันบ้างแล้วกับนักธุรกิจชาวมาเลเซียที่เขาพร้อมจะลงทุนในเชิงวัฒนธรรมนะซึ่งก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะเพียงแต่ว่าในทางฝั่งของประเทศไทยเรายังไม่ได้พูดคุยกันอย่างเป็นกิจจลักษณะการพูดคุยให้ตกผลึกก่อนในองค์กรของมุสลิมจากนั้นจึงนำเสนอต่อรัฐบาลตอนนี้ในเรื่องของการพูดคุยหรือว่าการทำงานเหมือนกับว่าการเคลื่อนไหวเรื่องนี้ค่ะในวงการมุสลิมตรงนี้ตอนนี้เราไปได้สักเท่าไหร่แล้วที่เราคุยกัน
มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายความคิดขึ้นนะครับจุดเริ่มต้นจุดประกายความคิดที่ผมคิดว่าถ้าเราเมื่อตกผลึกแล้วเราเผยแผ่ออกไปเนี่ยพี่น้องก็คงจะตอบรับด้วยดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่จะช่วยจันโลงความรู้สึกภาคภูมิใจต่างๆให้เกิดขึ้นรวมทั้งเมื่อภูมิใจในความเป็นมุสลิมแล้วก็ภูมิใจในความเป็นคนพลเมืองของประเทศไทยซึ่งได้ให้โอกาสให้อิสระในเรื่องของการศาสนามาตลอดโดยส่วนใหญ่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาในประวัติศาสตร์ประเทศไทยเนี่ยทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ตระหนักรู้และก็ผมว่าถ้าเขาตระหนักรู้เรื่องนี้มันจะช่วยยังไงครับคือลดความรู้สึกเรื่องของความรุนแรงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้หรอกนะการไปแยกต่างๆใช่คราวนี้เนี่ยในเรื่องของการศึกษาของเด็กมุสลิมทางภาคใต้บ้านเราโดย5จังหวัดตรงนี้ค่ะเรายังมีเหมือนกับว่าเด็กๆยังอ่อนตรงไหนยังแบบว่าต้องเพิ่มเติมตรงไหนอีกบ้างคะท่านดร.ส่วนใหญ่มันก็คงเหมือนกับเด็กคนไทยทั่วๆไปคือเราสอนประวัติศาสตร์กันเนี่ยเราสอนประวัติศาสตร์ของส่วนกลางทั้งหมดเลยไม่ใช่เฉพาะเด็กมุสลิมแถบนี้นะคือทุกภูมิภาคของประเทศไทยก็เป็นเช่นนั้นเด็กถูกบังคับให้เรียนประวัติศาสตร์ของส่วนกลางโดยไม่เรียนบางทีก็ไม่เรียนแต่ไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเองในท้องถิ่นของตัวเองเนี่ยแทบจะไม่มีนะไม่มีมุสลิมก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับก็เรียนประวัติศาสตร์ส่วนกลางแต่ไม่มีประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตัวเองความเป็นมาของตัวเองพอเราเรียนประวัติศาสตร์อิสลามเราก็เรียนประวัติศาสตร์ในเรื่องของศาสดาการต่อสู้ของศาสดาอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นแต่มันก็ควรจะเรียนรู้อิสลามที่มันอยู่ในท้องถิ่นของเรามันมาได้ยังไงด้วยใช่ไหมไม่ใช่ปล่อยมันไปแล้วทั้งไม่ได้รู้เรื่องของบรรพบุรุษของตนเองเลยว่าเป็นยังไงแสดงว่าศูนย์นี้เนี่ยก็มีในเรื่องของท้องถิ่นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยใช่ต้องเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นด้วยเป็นประวัติศาสตร์อิสลามในท้องถิ่นนี้ในท้องถิ่นนี้โดยที่ท้องถิ่นนี้ได้จำกัดตรงพื้นที่ไม่จำกัดผมว่าควรจะเป็นภาคใต้ทั้งหมดเลยซ้ำไปหรือถ้ามันเกี่ยวโยงไปถึงกรุงเทพเพราะว่ามุสลิมที่อยู่ในกรุงเทพก็ส่วนใหญ่ก็ไปจากที่นี่นะฮะถูกจับไปเป็นเฉลยในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นไปจากที่นี่มันก็ต้องเชื่อมโยงกันไปถึงโน่นล่ะใช่ไหมฮะมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วในเรื่องนี้เนี่ยโครงสร้างนี้โครงการนี้คิดว่าความเป็นไปได้นี่จะมีค่อนข้างผมว่าน่าจะเป็นไปได้สูงทีเดียวแต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการนำเสนอให้รัฐบาลเข้าใจยังไงเป็นความสำคัญยังไงนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็คงจะได้มีการจัดตั้งคณะทำงานขึ้นเพื่อผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังตอนนี้ยังเป็นแนวคิดโดยที่ยังไม่มีคณะกรรมการยังไม่มีคณะกรรมการเป็นเพียงแนวคิดการของผู้นำศาสนากลุ่มหนึ่งซึ่งได้พบปะพูดคุยกับนักลงทุนของมาเลเซียและคิดว่าเราน่าจะมีเรื่องนี้ขึ้นมาท่านดร.ได้คุยกับผู้นำศาสนาต่างๆของในจังหวัด5จังหวัดบ้างไหมใน5จังหวัดยังไม่ได้คุยหรอกแต่ว่าคุยกับท่านจุฬาท่านก็สนับสนุนเต็มที่มากใช่ท่านก็เห็นความสำคัญเต็มที่สนับสนุนเต็มที่ซึ่งคราวนี้เนี่ยในเรื่องตรงนี้เนี่ยยังไม่ดำเนินการแต่ยังเป็นแนวคิดแล้วทีนี้เนี่ยเพราะว่าเรามาเข้าในเรื่องของอาเซียนตรงนี้ค่ะมันจะไปผูกโยงอะไรกับตรงนี้แน่นอนนะมันจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของอาเซียนใช่ไหมครับอาเซียนส่วนใหญ่ก็คือเป็นมุสลิมเนี่ย50อาจจะมากกว่า 50% ใช่ไหมในอาเซียนใน 50% อย่างอินโดนีเซียมาเลเซียอย่างที่บอกว่าหลายคนเนี่ยเขาผูกพันกับอิสลามในปัตตานีในฐานะของคนที่มาเรียนรู้มาศึกษานะครับหรือบางในอินโดนีเซียเนี่ยหนังสือของท่านเชคดาวุฒก็ยังมีการเรียนการสอนกันอยู่ด้วยซ้ำก็จะทำให้ได้เห็นถึงว่าประเทศไทยเนี่ยในเป็นดินแดนซึ่งอย่าไปเข้าใจคิดว่ามันมีแค่ศาสนาพุทธนะฮะแต่ประวัติศาสตร์ของศาสนาอิสลามก็มีความเป็นมาที่ยาวนานและทรงความสำคัญเป็นอย่างสูงไม่เฉพาะในประเทศไทยนะแต่ว่ามันต่อภูมิภาคอาเซียนโดยรวมด้วยท่านคิดว่าถ้าโครงการนี้เนี่ยในการสร้างขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของปัญหา
ทางสังคมทางการเมืองของทางบ้านเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือว่ามันจะลดน้อยลงไหมคะถ้าเกิดว่ามีเด็กรุ่นใหม่มีการเข้าใจในเรื่อง คือ ของ ถ้าคนมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีแนวคิดในเชิงของการที่รับรู้ว่าไอ้ความแตกต่างที่มันเกิดในปัจจุบันนี้ที่จริงมันมีแรกเหง้ามาตั้งแต่อดีตและมันเราต่างมาจากบรรพบุรุษเดียวกันเนี่ยมันก็น่าจะลดทอนความเป็นอริ ความคิด อคติต่างๆลงนะมันน่าจะเป็นการเช่นนั้นถ้ามองในระยะยาว แสดงว่าคนที่ลดต้นก็เป็นคนที่มีการศึกษาอย่างไทยกับเขมรพี่น้องแถบชายแดนเขมรที่จริงก็เป็นบรรพบุรุษเดียวกันนะแต่มันถูกอะไรถูกวาทกรรมความรักชาติที่มันเลยเถิดเนี่ยมันทำให้กลายเป็นศัตรูซึ่งกันและกันโดนยัดเยียดความคิดอะไรใช่มันเป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยที่จริงก็คือพุทธก็เคยอยู่ในดินแดนแถบนี้มาก่อนจะเป็นมุสลิมใช่ไหมก่อนจะอิสลามจะเข้ามาดังนั้นถ้าอิสลามเนี่ยมุสลิมเนี่ยก็ไม่ควรจะมองพวกเขาในฐานะอย่างเป็นอคติอย่างเป็นศัตรูแต่ควรจะมองอย่างบุคคลที่เราควรจะมีความเข้าใจในการและกันมุสลิมเข้าใจเขาก็เข้าใจมุสลิมอย่างนั้นจึงจะอยู่ร่วมกันได้นะแต่ว่าถ้าไปตั้งเป็นอคติก็จะกลายเป็นเรื่องของความคลั่งศาสนาไปซึ่งมันก็เป็นอันตรายพอๆความคลั่งชาติใช่ท่านอยากจะฝากอะไรในเรื่องของโครงการนี้ไหมครับเหมือนกับว่าให้พี่น้องได้รับรู้แล้วก็เขาได้รู้สึกเหมือนกับว่าเรามีมิวเซียมตรงนี้เนี่ยศูนย์การศึกษาให้กับบุตรหลานอะไรของเขาเนี่ยผมอยากจะฝากบอกกับพี่น้องมุสลิมนะครับว่ามันน่าจะช่วยกันนะถ้ามุสลิมทั้งหลายช่วยกันมันก็จะมีขึ้นได้นี่ดังนั้นเพราะทำไมต้องทำเพราะว่านี่คือมันการแสดงถึงรากเหง้าความเป็นมาผมว่าคนทุกชนชาตินั่นแหละถ้าไม่มีรากเหง้าของตัวเองไม่รับรู้รากเหง้าของตัวเองก็จะเป็นคนหลักลอยเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของการไหลวนไปตามกระแสต่างๆโดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครจะไปไหนยังไงมีเป้าหมายในชีวิตยังไงนี่คือคนหลักลอยนะไม่มีคนเหมือนกับว่ายึดเหนี่ยวจิตใจตัวเองไว้ใช่ครับเพราะว่ายังไงครับการปิดกั้นเนี่ยมันมีแต่จะทำให้เกิดการต่อต้านขัดขืนและความรุนแรงแต่เราเปิดกว้างในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของความคิดความอ่านเนี่ยนะฮะที่จะเป็นการเปิดกว้างไม่ใช่ว่าจะทำอะไรตามใจตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นแต่หมายความว่าเปิดกว้างให้เขาค้นหาตัวตนของตัวเองหนึ่งและก็แสดงออกโดยที่จะเป็นการมอบเรื่องของคุณธรรมคุณงามความดีไม่ใช่ไปไม่ใช่เรื่องของการที่จะไปแบ่งแยกดินแดนอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลควรจะเปิดกว้างไม่ใช่เอาไม่ใช่คิดแต่จะเรื่องของมันจะกระทบความมั่นคงมันจะกระทบยังไงก็คนก็คิดจะทำความดีจะทำความให้คนเนี่ยมีความเป็นพี่เป็นน้องเกิดพลาดรภาพเอกภาพมันกระทบความมั่นคงได้ยังไงความมั่นคงมันเกิดเพราะว่าคนไม่รู้จักตัวเองความไม่มั่นคงเนี่ยนะเสถียรภาพมันสั่นคลอนก็หนึ่งคนไม่รู้ตัวเองคนคิดแต่เรื่องของจะกินอยู่หลับนอนอย่างเดียวกระทั่งนำไปสู่การทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหมฮะการติดยาเสพติดเหล่านี้คือความมั่นคงมาสั่นคลอนแน่นอนแต่ถ้าเรามาเรื่องของศาสนาให้คนได้เข้าใจหลักธรรมคำสอนดูรับรู้ประวัติศาสตร์ของตัวเองเพื่อจะนำไปสู่เรื่องของการสร้างความเป็นพี่น้องในอนาคตไม่ใช่รับรู้ประวัติศาสตร์เพื่อที่จะมาระบายความแค้นกันในปัจจุบันไม่ใช่อย่างนั้นนำสิ่งอดีตที่ไม่ใช่เรารู้ความจริงในประวัติศาสตร์เพื่อปรับเปลี่ยนปัจจุบันเนี่ยให้นำไปสู่การอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติไม่ใช่มาสร้างความเป็นศัตรูกันตอนนี้พอยิ่งปิดเนี่ยคนก็ยิ่งไปหาประวัติศาสตร์กันเองนะฮะไปอ่านกันเองบางทีก็มันเต็มด้วยประวัติศาสตร์ที่มันถูกเติมแต่งสีสันใส่อารมณ์ความรู้สึกความเครียดแค้นชิงชังเข้าไปกระทั่งคนที่ไปอ่านก็กลับมาพร้อมกับความชิงชังและก็นำไปสู่การเข็นฆ่าซึ่งก็เป็นปัญหาความมั่นคงอยู่ในปัจจุบันดังนั้นต้องมองเราศาสตร์ในมุมมองใหม่
นะอืม โครงการนี้ก็คือว่าทั้งนักเรียนนักศึกษาประชาชนอะไรเข้ามาร่วม ก็มันเป็นเปิดทั่วไปอะ เปิดทั่วไป ถ้ามันเสร็จนะครับ ถ้าเสร็จเข้ามาอินชาอัลลอฮ์ก็ถือว่ามันเปิดกว้างสำหรับคนทุกคนที่จะ ก็ เข้า คือ ไป เป็นมิวเซียมเป็นพิพิธภัณฑ์ที่คนเข้ามาใช้บริการมาดูมาศึกษา ใช่มาศึกษา อืม ใช่จะศึกษาอดีตก็มีอดีต ศึกษาเรื่องของปัจจุบันเป็นยังไงก็มีให้ดูจะนั่งฟังการเรียนการสอนการให้ความรู้กันต่างๆสัมมนา ค่ะ ใช่ไหมฮะ อืม ก็มีให้มีคุณจะ ห้อง เะไร สัมมนา มีห้องอะไร ใช่อย่างนั้น โอเค ครับ ค่ะ